จงอย่ากลัวที่จะร้องไห้จงปล่อยให้น้ำตาได้ไหลออกมาเพราะน้ำตาไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่าเราพ่ายแพ้แต่เป็นสัญญาณของการฟื้นฟูน้ำตาไม่ใช่การบอกลาความเข้มแข็งแต่มันคือการทักทายความกล้าหาญในตัวเราการที่เราให้โอกาสหัวใจได้ปลดปล่อยมันทำให้เรากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเมื่อเราได้ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเราจะพบว่าความรู้สึกที่ทับถมอยู่ภายในจะค่อยๆจางหายไปมันคือการบอกให้หัวใจได้พักผ่อนได้ฟื้นตัวและเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยความหวังและความเข้มแข็งที่ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่